สวัสดีค่ะเพื่อนๆสัปดาห์นี้ก็จะมาแนะนำเมนูปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนวิธีทำยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกเรามาเป็นตัวพอเสร็จแล้วก็หั่นเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะเราจะใช้หั่นแบบกลมก็ได้หรือว่าจะเป็นชิ้นแบนๆก็ได้แล้วแต่ชอบก็เราก็ใส่พริกไทย1 ช้อนชาอันนี้ก็จะแป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบเราดูปริมาณปลาหมึกก็ได้ค่ะว่าปลาหมึกเราเยอะหรือน้อยเราก็ใส่พอให้มันประมาณเราก็คลุกให้เข้ากันก่อนแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะต้องเยอะมากหรอกคือเราคลุกปลาหมึกกับแป้งให้ทั่วกันก่อนอันนี้เราคลุกแป้งกับปลาหมึกเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูขั้นตอนการทอดน้ำมันใส่กระทะน้ำมันเยอะนิดนึงแล้วก็ใส่แบบกะประมาณว่าท่วมปลาหมึกอะค่ะรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะค่อยเอาปลาหมึกใส่ไม่งั้นบางทีเราเอาปลาหมึกใส่ในน้ำมันไม่ร้อนแป้งอาจจะไม่เกาะตัวปลาหมึกรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะเราเอาปลาหมึกที่หมักชุบแป้งไว้เมื่อตะกี้ก็ลงกระทะได้เลยระหว่างที่เราเอาปลาหมึกใส่ในกระทะเราอย่าเพิ่งไปคนนะคะรอให้ปลาหมึกให้แป้งมันเหลืองก่อนแล้วค่อยกลับทีเดียวเราก็ดูไปเรื่อยๆก่อนระหว่างรอให้แป้งสุกเหลืองก่อนแม่ครัวก็จะมาหาดูเลขตามต้นไม้ก่อนนะคะระหว่างที่เรารอปลาหมึกสุกเราก็จัดแตงกวาไว้โอเคตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็คนกันอันนี้เราใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะตอนนี้สุกแล้วนะคะตอนนี้ก็ตักลงมันลงมาให้มันเสด็จน้ำมันก่อน พ
แบบนี้พอเสด็จน้ำมันเราก็มาจัดใส่จานนะคะเมนูนี้ก็เหมาะไว้ให้เด็กๆทานเล่นหรือจะเป็นกับแก้มก็ได้นะคะไว้ทานจิ้มซอสอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็อันนี้เราก็เตรียมซอสมะเขือเทศไว้จิ้มตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูปลาหมึกชุบแป้งทอดกรอบหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่ามันจะกรอบแค่ไหนอร่อยมากค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำเมนูใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกค่ะบ๊ายบาย